ผมจะพาท่านผู้ชมฝ่าใต้ฝุ่นไปให้ดูให้ได้เลยใต้ฝุ่นปุ๊บทุกคนอยู่แต่ในบ้านหลุดมาทางไหนไม่รู้นะเนี่ยแต่วุ่นวายหน่อยใต้ฝุ่นเข้าครับทุกคนเอ้ยผมต้องรีบไปซาโยนาราโยโกฮาม่าซังบ๊ายบายคาวาอินารูโตะวันนี้ใต้ฝุ่นเข้าครับสวัสดีครับวันนี้การออกชาเลนจ์ต่างจังหวัดของผมวันที่3ฝนตกใต้ฝุ่นมานะครับเมื่อวานเพื่อนที่ญี่ปุ่นบอกใต้ฝุ่นเข้าลมอย่างแรงแม่เจ้าแมงเอ่ยเราก็เผชิญไปกับเขาจะวุ่นวายหน่อยนี่เมื่อวานเรากินกาแฟเจ้านี้อร่อยมากโออิชิมากกาแฟที่นี่อร่อยครับแต่ก็100 กว่าบาทเท่าสตาร์บัคเลยแต่อร่อยเลยจักรยานที่นี่ปั่นบนฟุตบาทได้นะครับเขาถูกกฎหมายแล้วแต่จังหวัดด้วยนะมันไม่ใช่ทุกจังหวัดนะครับเปียกหมดรองเท้าผมก็เปียกนี่เห็นตู้นั่นไหมข้างในนั้นคือตู้สูบบุหรี่คนก็จะไปสูบตรงนู้นกันนะแล้วก็ตอนเย็นถึงจะเป็นส่วนเล็กๆอย่างเงี้ยทุกคนเขาก็มายืนคุยกันอะไรกันปรึกษาหารืออะไรเงี้ยก็มีเยอะครับเท้าผมเปียกไปหมดแล้วว่ะผมลืมบอกว่าผมเช่าร่มมาจากโรงแรมนะครับแล้วก็ที่นี่เขาก็จะมีบริการเช่าร่มด้วยตามที่สาธารณะเหมือนตู้ถ่ายรูปอะแต่เข้าไปทำงานก็เช่าชั่วโมงเวลาเอาแบบนี้ก็มีนะหยอดหรือว่าใช้ IC card เพื่อที่ให้เขาหักเงินแล้วก็เข้าไปทำงานในนี้ผมจะต้องเติม IC card ก่อนเพราะว่าเงินจะหมดแล้วEnglish แล้วก็อันนี้เติมเงินใช่ไหมแล้วก็เสียบการ์ดไปตรงนี้เชื่อมมันก็จะบอกนี่ไงแล้วก็เหลือประมาณเนี้ยนะครับเติมพันนะแล้วก็บิลใส่นี่ไปครับติ๊งเติมเรียบร้อยแต่ปุ๊บมันก็จะโชว์เงิน1,500ละโอเคทุกคนตอนนี้ผมมาที่สถานีอิเคโบคุโรนะครับนั่งจากโตเกียวมาก็ประมาณเกือบ10 สถานีแล้วก็เดี๋ยวจากนี้เดี๋ยวเราจะไปที่คาวาโกเอะต่อจากสถานีนี้เนาะถ้ามันเป็นวงกลมก็คือมันจะอยู่ซ้ายบนนะครับมันจะอยู่ประมาณซ้ายบนวิธีการไปก็แค่เริ่มไปจากอิเคโบคุโรนะครับแล้วก็ไปต่อหรือว่าจะไปจากชินจูกุก็ได้2 สถานีฝนยังตกอยู่เลยอ่ะExcuse me, Kawagoe. Kawagoe. This way. ตรงนี้แหละก็คือไปที่ไซเคียวไลน์ไซเคียว10 yeah it's okay เขาอุตส่าห์มาบอกนะไซเคียวไลน์ไปทางด้านนี้ไปสู่คาวาโกเอะนะครับที่เขาบอกว่าถ้าฝนตกเนี่ยแล้วมีไต้ฝุ่นมาเนี่ยมันจะทำให้รถไฟเนี่ยมาแบบเลทเวลามากขึ้นเนาะ yes
ฝนมันตกแรงมากนะครับทุกคนแล้วก็ไต้ฝุ่นมาเยอะมาก in Japan one day two day ไต้ฝุ่น today tomorrow 2 วันครับทุกคนนี่ก็เจอ what's your name ยูซุกิมิซุกิไซเคียวไลน์สีฟ้านะครับเดี๋ยวผมขอเดินทางก่อนไปกับมิซุกิ and ซูซูกิ no เดี๋ยวผมต้องมาเปลี่ยนกระบวนนี้ก่อนเดี๋ยวต้องล่ำลาเขาละ thank you so much change นะครับวันนี้โอเคให้ไปที่สีเขียวชานชาลา 8 นะครับก็ขอบคุณมากเลยขอบคุณมากครับขอบคุณครับเขามาส่งเราที่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราต้องหาทางเอาตัวรอดกันต่อไป excuse me I go to the Kawagoe platform A someone say number 8. cycle line Yes, that's right. okay cycle line and this number 8 okay 10 12 1 0 1 2 Yes. โอเค อ้าว 10 โมง 12 นาทีที่ไซเคิลไลน์ตรงนี้อะไรกันโต YouTube thank you ชิมาเชตอนนี้ 10 โมง 12 นะครับ แต่ว่าเขาบอกว่าด้วยความที่ว่ามันมีฝนตกแล้วก็ใต้ฝุ่นมาก็เลยเวลาก็เลยเปลี่ยนไป change ใช่ไหม just stay here แล้วก็อันนี้คือ can work ไม่สามารถไปทำงานได้ go back to home เพราะว่าใต้ฝุ่นมันรุนแรงมากนะครับ คือเวลาที่นี่คือเขาจะค่อนข้างจะดูพยากรณ์ทุกๆวันเลยเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดฝนตกแรงอะไร บางคนก็อาจจะทำงานไม่ได้ โอเค you go home yeah work from home work at home Yuanski. ยูวาสกิ Toy. โอเค ได้ยังไงเรารอจากตรงนี้นะครับไซเคิลไลน์ Present. Thank you. ต้มยำกุ้ง Tom-yum-kun. ใช่ล็อบสเตอร์ Yes. สไปซี่ล็อบสเตอร์ 今。 เนี่ย 次はそうです。遅れまして大変ご迷惑をおかけしております。申し訳ございません。この列車は各駅停車大宮駅です。 มาสิ 本 โอ 日 เค 最長線でのおYou like spicy? お客様お乗車です。 เขากินสไปซี่ได้ 交代証明の確認を行った列車がありましたため遅れが発生しております。 เราคุยกับเขาได้ทุกเรื่องเลย ไม่ว่าจะ One Piece One Punch Man Naruto My Hero Academia 交代証明の確認を行った列車がありましたため遅れが出ております。 เขาชอบชิกามารุด้วย เดกูอะไรพวกเนี้ยสนุกดี เดี๋ยวเขาบอกว่า this year coming soon season 2 One Punch Man นะครับ ก็รอดูกันว่าอยากดูแล้วเหมือนกัน โอเค มาถึงโอมิยาครับ มาเปลี่ยนสถานีที่โอมิยาอีกแล้ว ไปที่ 21 Century สถานีป้าย 21 นะครับ มาเปลี่ยนอีกแล้ว เปลี่ยน 2 ขบวนแล้วนะ อิคุโบลูโกแล้วก็เปลี่ยนที่ number 15 แล้วก็ again ที่ 21 2 รอบนะครับ รอบนี้ก็เป็นโอมิยาใกล้ถึงแล้ว เดี๋ยวรอดูกันนะ thank you Yeah. Thank you. Bye. นารูโตโอเคทุกคนผมมาถึงสถานีคาวาโกเอะแล้วนะครับเปลี่ยนมา 2 สายตั้งแต่อิคุโบคุโร่เนาะผมนั่งไซเคียวมานะครับแล้วก็มาเปลี่ยนที่สถานีที่ 15A อะไรสักอย่างนี่แหละ พอเปลี่ยนมาปุ๊บก็มานั่งต่อมาจนถึงโอมิยาแล้วก็มาเปลี่ยนที่โอมิยาอีกทีนะครับแล้วก็อีก 5 สถานีเราก็มาถึงฝนตกโอ้ my god ไต้ฝุ่นคาวาโกเอะนะครับเป็นเมืองเล็กๆที่ตั้งอยู่ไม่ไกลจากเมืองโตเกียวนะครับสามารถเดินทางมาได้เพียงแค่ใช้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับเสน่ห์ของเมืองนี้จะอยู่ที่โซนเมืองเก่านะครับที่มีสถาปัตยกรรมบ้านเรือนนั้นไม่ว่าจะเป็นร้านค้าหรือว่าพิพิธภัณฑ์หรือว่าคลังสินค้าเนี่ยเป็นแบบเอโดะเลยเมื่อปีคศ 1603 ไปถึง 1867 จนได้รับฉายาว่าเป็น Little Edo นะครับปัจจุบันอาคารบ้านเรือนของเหล่านี้จะถูกดัดแปลงให้เป็นร้านค้าแล้วก็ขายของที่ระลึกหรือรวมไปถึงร้านอาหารอย่างกลมกลืนการที่ได้มาเยือนที่นี่จึงเปรียบเสมือนย้อนไปเหมือนยุคอดีตของญี่ปุ่นเมื่อ 400 ปีที่แล้วนะครับเย้ What's your name นูรุมิ Hey, Aoi again. Yesterday I made friend Japanese Aoi. Too many Aoi. Oh my god. How to say in Japan? Hi. こんにちは。なるほど。
パクりますかこれから。ให้ I not understand but ให้โอเค เดี๋ยวเราหาทางกันไปครับว่าจะไปยังไง น่าจะประมาณ 500 เยนนะครับ I think I buy one day pass でも待ってちょっと待って駅員さんに聞く？あ、そうだね。 Where is the bus ticket どこで買えるかわかんないから Yeah 聞こうと思ってます。 Yeah I'm not understand but yeah One day ticket. Yes Okay Sorry, there are two types. This one is kind of easy to use. I can give you English pamphlet if you want, English information, because you can use tourist bus and also, well, regular buses as well. So it's kind of easy to go It's a- around Kawagoe. it's a It costs 400 yen. Unlimited It's unlimited Unlimited, yes. อันนี้นะครับ 400 เยนสำหรับนักท่องเที่ยว Kawagoe station Yes. and goes, for example, via Kitaen and so on. This area is the old town area. This area. If you want to go first to the old house area, it's easier to take the regular bus Yep. because it will bring you there in 10 minutes. If you use tourist bus, it takes quite a long time, around 35-40 minutes. If- So I would recommend you to go straight away by the regular bus. If they bus stop and if I lost a bus I can waiting next bus Sure. Yeah. Okay It's one day pass, so you can use it the whole day. Yes So as many times as you want. So it costs 400 yen a person. Well, it's kind of gray. It's gray. Gray, And these okay. are regular buses. Yes. It's Tobu bus. There are two companies in Kawagoe. It's called Tobu bus and Seibu Tobu. bus and Seibu. Seibu bus. So you should move Okay. easier. Yay 400 Unlimited bus Just Tobu Thank you Arigato Kawaii Sayonara Yokohama-san บ๊ายบายอาริกาโตโอเค ฝนก็ยังสลัวๆนะครับ ซื้อเหมาไปเลยวันหนึ่ง400 บาท ซึ่งในแต่ละรอบถ้านั่งเป็นเที่ยวเขาบอกว่าเที่ยวละ 200 บาทนะ ผมจะมีสีเทาเป็นหลักๆหรือว่าจะเป็น non stop bus ก็คือสีส้ม รถมาแล้วทุกคน สีส้มนะครับ non stop bus ชั้นชาลาที่ 3 ดูเวลาดีๆ ใบ1:20 แล้วก็ขึ้นรถมาเลย ถ้าเขาจอดแช่นะ แต่ละที่จะไม่เหมือนกันนะครับ บางที่ถึงเวลาปุ๊บค่อยมา แล้วก็ไปเลย บางที่ถึงเวลาเลยปุ๊บมาแล้วมาจอดรอ แล้วก็ยังไม่ไปดูดีๆนะครับ จะได้ไม่ตกรถนะ โอเคทุกคนผมถึงสเตชันที่ 2 แล้วคีตะเทมเพลไต้ฝุ่นเข้าครับทุกคนผมต้องรีบไป เที่ยวคาวาโกเอะแบบฉบับหน้าฝนไต้ฝุ่นจะเป็นยังไง My God สุดยอดถ้าฝนตกแรงกว่านี้ผมจะต้องเก็บไม้นะ ผมต้องบอกเพื่อนๆไว้ก่อน อันนี้ยังตกแบบเม็ดเล็กๆผมยังมีร่มช่วยอยู่จุดไฮไลท์คืออยู่ตรงนี้ครับส่วนที่เหลือเดี๋ยวเราค่อยไปถ่ายยิบย่อยอีกทีหนึงนะมีขึ้นทางข้างบนด้วยโอ้แล้วผมก็มาถึงวัดคีตะแล้วครับโอเคได้รูปแบบติดใต้ฝุ่นมาด้วยถือว่ามีบุญนะเนี่ยได้ทั้งวัดทั้งรูปใต้ฝุ่นเลยไม่สามารถถ่ายได้นะครับเราไม่สามารถถ่ายวิดีโอข้างในได้
อันนี้เป็นตัววัดแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราไปดูทางอื่นก็ได้อ๋อเป็นข้างในเป็นที่ไหว้เราก็ถ่ายเป็นตัววัดให้ดูไปแล้วกันนะเขาไม่ให้ถ่ายครับแต่ที่นี่คือมีความสวยงามคือตรงนี้ไปดูข้างบนหน่อยนะผมยังเอาล่มของโรงแรมมาอยู่เลย ที่นี่ก็จะเป็นรูปข้างในอย่างนี้เขาจะเปิดให้ดูนิดนึงขออนุญาตนะครับ ผมรู้สึกกลัวๆเหมือนกันเว้ยเข้าไปดูข้างในเมื่อกี้จะมีให้ดูเพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ส่วนตรงนี้ก็ปิดคือเขาปิดไว้หมดเลยนะโอ้ได้โปรดลมอย่าแรงลมอย่าแรงไต้ฝุ่นอย่าแรงเลยไม่มีนักท่องเที่ยวเป็นหยอกๆเดินมาตรงนี้หลบฝนกันยายมีจุดไหว้ตรงนี้ด้วยเห็นเป็นบรรยากาศแล้วกันนะโอ้โหเขาตกแต่งสวยมากโคตรสวยเลยข้างหลังนี้เข้าได้ไม่น่าได้สวยนะอันนี้คือน่าจะเป็นศาลากลางนี่ก็ทางเชื่อมมานี่เชื่อมมาตึกนี้ 9 โมงถึง 4 โมงเย็นตรงนี้ผมว่าเราควรเดินทางไปสถานีต่อไปผมหาห้องน้ำไม่เจอว่ะปวดฉี่มากนะครับเอาเท่านี้แล้วกันนะโอเคเราเริ่มต้นจากสเตชันตรงนี้ใช่ไหมสถานีเราขับรถมาที่วัดคิตะต่อไปจริงๆแล้วสถานีต่อไปคือนี่ครับนาริซานคาวาโกเอะแล้วก็ฮอนมารุโกลเด้นคาราโอเกะแคสเซิลปราสาทปะดูก่อนเพราะว่าน่าจะคล้ายๆกันเพราะว่าตอนนี้คือปิดเนี่ยอย่างแค่คิตะนี่คือวัดดังก็ปิดนะแล้วก็ถ้าปิดกันหมดก็เดี๋ยวผมอาจจะไปเลยไปนี่เลยตลาดนัดตัว F นะครับตัว F ก็ F อยู่นี่อาจจะไปแถวๆนี้เลยแล้วก็ที่แน่ๆเราต้องไปหอนาฬิกาด้วยคือเมืองมันค่อนข้างที่จะแยกกันพอสมควรต้องไปด้วยรถบัสนะครับต้องวางแผนดีๆเพราะตอนนี้คือฝนตกผมพักอยู่ที่ตัววัดด้วยเนี่ยหลังตัวตึกคิตะเห็นไหมผมมีกล้องที่ต้องรักษาไมค์ต้องเก็บเซฟด้วย เดี๋ยวไปรอรถเมล์ท่ามกลางสายฝนกันต่อกระเป๋าผมเริ่มเปียกแล้วด้วยเนี่ยดูกระเป๋าผมสิเป็นกำลังใจให้ผมด้วยผมจะพาท่านผู้ชมฝ่าใต้ฝุ่นไปให้ดูให้ได้เลยไปก็คือสเตชันจุดที่2คิตะใช่ไหมวัดคิตะเสร็จปุ๊บเราก็มานี่เลยนะโผล่มาคืออยู่ข้างๆกันเลยนะครับก็เจออีกวัดหนึ่งวัดชื่อว่านาริตะซานคาวาโกเอะบัตสุอินTemple ซึ่งอยู่ข้างๆกับตัววัดคิตะเลยเดินออกมาครับเดินวนเป็นวงกลมของวัดคิตะแล้วมันจะมีทางออกมาให้เราก็เดินตรงออกมาเลยแล้วเราก็จะมาเจอนี่เรามาเจอตัววัดตรงนี้ไม่เขียนกันไว้ด้วยนี่คือข้างใน
อันนี้คือเราขึ้นมาตัวศาลากลางวัดเพื่อที่เรามาหลบฝนด้วย แล้วก็ไหนๆก็มาแล้วได้โชคดีจังก็เลยได้มีโอกาสได้ถ่ายด้วยกันนี่ก็อาจจะเมื่อกี้เห็นเขาโยนเหรียญครับโยนเหรียญไปแล้วก็มายืนไหว้ตรงนี้เราก็ขอไหว้สักหน่อยตรงไหนที่เขาไม่ให้ถ่ายผมจะไม่ถ่ายนะทุกคนเพราะนั้นเราก็ถ่ายได้ในบริเวณรอบนอกนะครับ ก็เห็นเป็นตรงนี้เนาะวัดตัวนี้นาริตะซันใต้ฝุ่นลมแรงโคตรเดินทางต่อไปครับสุดออกจากวัดมานะครับน่ารักไหมหมู่บ้านเล็กๆน่ารักมาเดินอะไรวะเนี่ยตอนพายุลงทำไงได้ครับเรามาเที่ยวในช่วงนี้มันตามภารกิจผมหลุดออกจากบัสสเตชันไปแล้ว แต่ถ้าอยากรู้ก็เดี๋ยวค่อยถามคนเพิ่มเอาอีกทีนะครับตอนนี้คือสวยเดี๋ยวแป๊บเรามาถามทางเขานะครับ H and G これ F F G อาริกาโตยาซาชิ オッケーオッケー นี่เขาทำตรงนี้ให้เราด้วยทุกคนก็จะเป็น F I J H G ผมได้แมปมาแล้วเดี๋ยวผมจะเอาเป็นว่าผมเดินไปแทนแล้วกันจะไม่ไปแบบรถบัสละมันน่าจะเดินกันถึงครับแต่ว่าอาจจะลำบากเรื่องของการถ่ายแล้วก็เดินไปหน่อยยังไงคือกำลังใจให้ผมด้วยสู้ต่อไปทาเคชิบ้านเมืองเขาก็สวยนะสวยมากเย้เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงบัสสีม่วงบัสสีม่วงน่ารักจังเลยใต้ฝุ่นปุ๊บทุกคนอยู่แต่ในบ้านแล้วกูมาออกข้างนอกทำไมคนเดียววะเนี่ยแล้วก็หาทางก็ไม่เจอหลุดมาทางไหนไม่รู้นะเนี่ย This way Walking? Yeah It's far 10 minutes, about 10 minutes. About 10 minutes this way Yeah. Okay Right. I don't have see the bus station Bus station. Oh sorry Oh it's near Bus station Yeah. This street Yeah. Thank you. Thank you Google Map ก็ไม่ว่าจะเป็นปั่นจักรยานหรือเดินก็มันมั่วมากเลยอ่ะมันเดินวนอยู่ที่เดิมเดินตรงไปแล้วก็หมุนกลับเดินตรงไปแล้วหมุนกลับบางทีก็เชื่อไม่ได้นะครับเอาให้ชัวร์ๆคือปรับเป็นมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์ดีที่สุดผมกำลังเดินวอล์กต่อไป jogging ผมกำลังเดินทางด้วยความยากลำบากผมเจอนี่ละผมเดินมามั่วๆผมมาเจอตรงนี้เฉยเลยไม่ไปละศาลเจ้า ผมมาหอนาฬิกาเลยครับทุกคนโอเคเราเปลี่ยนแผนทุกอย่างมันสามารถเกิดขึ้นได้เสมอเจอหอนาฬิกาจนได้ปวดฉี่โว้ยขอกูฉี่หน่อยนี่คือคาวาโกเอะที่เป็นเส้นหลักเส้นเมืองนะครับเขาเรียกว่าน่าจะเป็นย่านเมืองเก่าทุกคนแต่ละร้านก็บางร้านก็ยังเปิดนะแต่ส่วนใหญ่ก็มีร้านที่ปิดแล้วก็มีร้านที่เปิดแล้วก็มีร้านที่ปิด Starbucks โอ้ my god Starbucks มีคนแต่งตัวอย่างนี้ด้วยเอโดะเย้ไม่ว่าจะใต้ฝุ่นแรงแค่ไหนเราก็ยังมาตรงนี้กันได้โอ้มีคนแต่งตัวเต็มเลยฮัลโหลอันนี้คือไอศครีมโอ้โอเคลองกินไอศครีมดีกว่า what is the highlight ice cream purple sweet potato โอเคはいありがとうございます อันนี้คือมันม่วงนะครับมันม่วง is this purple ケーキอ๋อโอเค スイートポテトケーキ อ๋อ this is potato cake ケーキ โอเคเขาบอกว่ามีอยู่ร้านหนึ่งที่ใช้มันในการทำไอติมซึ่งเป็นเค้กด้วยอร่อยมากต้องลองมาชิมก็คือน่าจะร้านนี้เลยนะเย้ this is potato スイートポテト อ้าวโปเตโต้ด้วยเลยมีหลายรสนะจ๊ะช็อกโกแลตพรีเมียมก็มีกรีนทีก็มีโปเตโต้
うまいโอเคโยกตะเขาบอกว่าค่อยยังชั่วไม่สกุยกินไอติมand Thai food very good เราอยู่หน้าร้านนี้ร้านอะไรไม่รู้แล้วเขาก็จ่ายกันตรงนี้ด้วยไฮยาวไปทั้งเส้นเลยเดี๋ยวผมจะเดินไปทางนู้นละฝนตกครับแมปผมนี่คือเปียกหมดอ่ะ Hi Yukata Travel Hi Yukata Hi Yukata Travel Beautiful Kawaii Bye bye Kawaii Chanทุกคนผมไปถามเจ้าของร้านไอติมเขาบอกให้ไปยามาสกิเฮาส์ไปหาห้องน้ำผมต้องไปหาห้องน้ำก่อนปวดฉี่ไม่ไหวละดีนะปวดฉี่ไม่ปวดขี้ใต้ฝุ่นก็หนาวไอติมก็หนาวแต่แล้วมันก็อบอุ่นเพราะว่าที่นี่คือคาวาโกะเองไงแหละสวยจังบ้านน่ารักคลินิกทุลักทุเลที่ผายวันนี้เป็นวันที่โหดมากโหดที่สุดแล้วทุลักทุเลที่สุดเลยแต่ผมไม่ยอมแพ้หรอกเดี๋ยวผมจะกลับไปเส้นเดิมนะครับเส้นหลักเมื่อกี้แต่ขอไปฉี่ก่อนเสร็จแล้วอาริกาโตโกไซมาสตา This is Yamasaki House ที่นี่ YouTube YouTube で Yeah YouTube ใครที่มาเที่ยวคาวาโกเอะนะครับก็จะมีหอนาฬิกาแล้วก็มีซอยข้างๆก็จะเขียนมีป้ายติดว่า Yamasaki House แล้วก็คำมาตรงนี้ได้โอเคอาริกาโตโกไซมาสตาお気をつけてป้าเขาน่ารักมากเลยนี่นะ Yamasaki House เราจะกลับไปที่เส้นเมนกันนะครับแล้วก็มีคนมาเที่ยวโอ้ my god เอโด Hi Hi Where are you going Taiwan Oh travel Nice คาวาอิบายบายซาโยนาราเห็นไหมร้านก็ปิดแล้วร้านปิดแล้วแต่ก็ยังมีคนถ่ายที่สตาร์บัคอยู่นะครับร้านกระเป๋าสุดแซ่บน่ารักอะไรเนี่ย200 เยนต่อก้อนอ๋อตะเกียบ stick right hi this is stick เรามาถึงนี่แล้วผมนี่ยอมเปียกเพื่อให้มาถ่ายกับนายเลยนะเนี่ยพี่หอนาฬิกาบิ๊กเบนไม่ใช่คือเรียกว่าหอแห่งอะไรไม่รู้แต่ไม่รู้เขาให้เข้าเปล่าผมอ่านไม่ออกอะทุกคนแปลว่าอะไรเนี่ยโอเคนี่คือหอจุดหลักของที่นี่เป็นจุดเมนที่นี่มาแล้วต้องมาถ่ายนะครับผมนี่ลงทุนไม่พกร่มสักกระแป๊บเพื่อให้ตัวเองเปียกมาแล้วก็วางแผนดีๆนะครับเพราะว่าตัวเมืองแต่ละจุดค่อนข้างจะห่างพอสมควรเหมือนกันเขามีป้ายตรงนี้ด้วยน่าจะเป็นโชว์การแสดงนะครับซึ่งวันไหนบ้างมีบัตรบ้างอะไรบ้างก็ลองติดต่อเขาดูได้ Clock Tower Yeah and that's way What is next What is next? Yeah Next is あんまりちょっと観光できる場所ないです。 หากคนไปที่นั่นจะไม่ค่อยมีสถานที่ไปท่องเที่ยวมากนักโอเค understand อาริกา thank you Thank you. Thank you. โอเค thank you Naruto なんと。 Naruto ซาสึเกะ
thank you ได้ไหมตรงนี้เขาบอกว่ามันคือเส้นเมนหลัก ชาดิกะ ชาจิงกะกาซุนกัน ใช่กะ คู่รักก็มาเดินกันเยอะนะ ดูบ้านสิ ผมจะพามาดูให้เป็นเส้นที่สงบสุขแค่ไหน สงบสุขขนาดปั่นจักรยานไปด้วย เนี่ยก็มารอกันตรงเนี้ย โอ้โหมีเทมเพลข้างในด้วยหรอมนี่คือเนโกเนโกแปลว่าแมวใช่ไหม แล้วก็มีโฮเทลหรือเปล่า น่าจะโฮเทล ร้านอาหารที่นี่คือ เสื้อผ้าผมเปียกหมดแล้วอ่ะ ตอนเนี้ยคือโคตรเปียกอ่ะ แต่ก็ยังมีหนุ่มสาวมาเที่ยวกันอยู่เสมอเอ้ยตรงนี้มีร้านญี่ปุ่นจะชอบมีส่วนเล็กๆแบบนี้นะครับทุกคน เพื่อที่เขาจะได้มาสูบบุหรี่หรือมานั่งคุยกันอะไรคือมันเป็นวัฒนธรรมของที่นี่เขานะเขาจะมาคุยกันอะไรกันได้ แล้วก็มีคนเดินผ่าน Hi บายบายอ๋อมีบัสรถบัสตรงนี้ครับฮิตาชิแมนเส้นหลักมันก็ต้องมีรถบัสผ่านโอเคตามมาถึงร้านอะไรไม่รู้สักร้านหนึ่งร้านเครื่องประดับเขาปิดร้านปะอ๋อปิดแล้วครับเขาคว่ำของไว้ This is bus station โอ้โอเค bus station นะครับทุกคนมีบัสอยู่ตรงโน้น Go back to the Kawaii station Thank you so much นี่อะไรเนี่ย Drink menu โอเค ที่นี่เขาขายไอติมเยอะเว้ยโอ้มีชุดเอโดะให้ด้วย แต่งสวยจัง มีของเล่นด้วย ของเล่นนี้ฮิตมากที่ญี่ปุ่น น่ารักไหมอู้สวยมาก ผมรู้สึกเหมือนมาดูทอมแอนด์เจอรี่เลย ไดโจบุพี่เขาบอกงี้ อาริกาโตยาซาชิ โอ้เสื้อผ้าตรงนี้ด้วย เสื้อคล้ายๆแสงอุตสาหเลยเว้ย ชุดนี้เท่ไหมคาเฟ่ก็มีนะจ๊ะ น่ารักจัง เพลงน่ารักอยากจะบอกว่าร้านดูอบอุ่นมากเลยครับ Hi ありがとうございます。 Thank you Hi น่ารักจังเลย น่ารักมากๆเลย ร้านอบอุ่นมาก ดูของสนใจก่อนนะ มีของน่ารักเยอะแยะเลยโอ้รองเท้าโคตรแนวเขาแบ่งเป็นอย่างนี้ไว้เลย เอาไว้รองเท้ากันฝนเปล่าวะเนี่ยเท่จังมีชุดรองตรงนี้ด้วยกระเป๋าน่ารักดูร้านนี่สีมันทนอบอุ่นตลอดเวลาสีส้มๆอะไรเงี้ยเอามีเช่าชุดหรือเปล่าเห็นเขาเช่าชุดใส่กันเฮ้ยชุดเท่ว่ะน่าจะเสื้อผู้หญิงคัพโป้แบบนี้เท่าไหร่เนี่ยเฮ้ใช้ได้ไหม14,000นะจ๊ะพอด้วยความที่มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวปุ๊บผู้คนก็มาเขาก็มีราคาตรงนี้ได้อะไรเงี้ยอยากซื้อให้พี่เมย์สักตัวจังตกแต่งน่ารักพวงกุญแจนี่กระเป๋า3,400มันก็เท่ากับคารุอิซาว่านะมีเชือกให้ผูกแบบนี้อ๋อเลยขึ้นมาอีกได้แนวดีเว้ยอู้ I like your umbrella beautiful โอ้เห็นด้วยมีเห็นด้วยนะครับข้างบนก็มีเหรอ
ข้างบนนี้น่าจะเป็นหินหรือเปล่าขึ้นไปดูหน่อยโอ้ my god น่าจะเป็นหินห้าง This is ของตกแต่งว้าวตึ้งโอ้โหขึ้นมาข้างบนคือดนตรีอีกเพลงหนึ่งอีกฟิลโอ้โหกลิ่นหอมมากโคตรอารมณ์ Oh my god ซูเปอร์ช็อปสุดยอดเลยมันวิ่งวับวิ่งวับตลอดเลยสวยจังลงหลังร้านก็ได้สวยจังสวยมากเลยอาริกาโต again ยิ้มสวยมากพ่อหนุ่มคนนี้ yes โอ้โจแปนเคาน์เตอร์นี่มันดีจริงๆเลยทุกคนดูดิฟังเสียงดิเสียงแบบสุดยอดธรรมชาติเสียงดนตรีเคาน์เตอร์ที่มันทำให้เข้าถึงอันนี้คือตะเกียบนะครับเขาให้คุณค่ากับการตกแต่งตะเกียบด้วยนะมีหลายแบบเลยนะข้างนอกหนาวใช่ไหมข้างในโคตรอบอุ่นสุดยอดข้างล่างก็อีกเพลงข้างบนอีกเพลงโอเคขอบคุณร้านดีๆร้านแบบนี้ครับอยากซื้อเสื้อให้พี่เมย์จังเลยเสื้อโค้ทโคตรเท่โยชหน้าร้านเหมือนร้านแค่นี้นะแต่แบบกว้างมากสุดยอดสุโกยผมก็ต้องลงทุน1 2 3เชียร์มันโหดมากเลยนะสำหรับการเที่ยวท่ามกลางไต้ฝุ่นเนี่ยดูพยากรณ์ดีๆนะครับบางประเทศนี่คือซีเรียสเรื่องพยากรณ์อากาศมากร้านขายแฟนซะด้วยกระเป๋าตรงนี้นะครับโอเคมีเทคซีด้วยโอ้อ็อกเซสซอรี่โอ้ my god มีเมนูอยู่ด้วยเหรอข้าวผัดปะเนี่ยอันนี้คือซาลาเปาอ๋อเมื่อกี้ไงที่เราขายตรงนู้นก็มีนะครับใช่มองน่ารักดิร้านถ้วยชามผมเดินออกมาข้างนอกแล้วตรงนี้ก็สวยไปหมดพาเดินท่ามกลางไต้ฝุ่นที่ยากลำบากแสนเข็ญโอ้ my god yeah เดินไนกี้รองเท้าโคตรสวยครับทุกคนร้านนี้ก็เท่คลาสสิกมากตรงนู้นก็เริ่มเป็นตึกราวบ้านช่องแบบสมัยใหม่แล้วนะครับน่าจะสุดทางก็ประมาณนี้ญี่ปุ่นเขาใส่ใจกับการทำสวนมากตรงนี้แล้วก็แบบจุดเล็กๆแบบเนี้ยเขาก็จะไปสูบบุหรี่หรือว่านั่งคุยนั่งกินกันนี่ไง non stop bus non stop กับโทบู non stop กับโทบูนี่คือรถที่เราจะได้ผ่านไปตลอดเลยที่ว่าคาวาโกะสเตชันตรงนี้เหรอทุกคนฝนตกทั้งวันเลยโอเคผมขอกลับไปที่คาวาโกะสเตชันก่อนเดี๋ยวเจอกันโอเคทุกคนผมลงมาแล้วกับรถโทบุกรุ๊ปนะครับเป็นรถคันสีทองก็ใช้บัตรใบนี้ได้เย้โอเคเดี๋ยวเรากลับไปที่โอมิยะแล้วก็เดี๋ยวกลับบ้านกันไปถึงสเตชันแล้วครับทุกคนผมรอดตายแล้ว เป็นภารกิจที่โหดเหี้ยมอำมหิตที่สุดในโลกโหดเหนื่อยแต่ก็กลับมาแล้วเดี๋ยวผมจะไปที่โอมิยะแล้วเดี๋ยวไปแล้วนะจุ๊บ